อะไรทำไมฉันเง็กๆแบบนั้นฉันเง็กๆแสดงว่าไม่สบายต้องไปหาคุณหมอใช่ไหมปิดหูก็แสดงว่าไม่สบายต้องไปหาคุณหมอใช่ไหมแล้วมาเล่นไปเก็บมุมดูกันอือหือหัวมันเริ่มเลยปวดเปียกๆเลยพี่เปียกไม่ได้พี่กินมา ไม่พี่กินนั่งรอเดี๋ยวคุณยายกินข้าวเสร็จคุณยายก็จะเข้ามา เข้ามาพี่กินไม่ได้ พรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนคนเดียว ไม่ได้ไป ไปพรุ่งนี้ไปโรงเรียน